ครับวันนี้นะครับนี่ครับอยู่กับ125ปาวานนะครับลูกคาเซ่ชัก3วาลโซนะครับดูอะไรกันเลยนะครับเป็นนัดท้องรอบแข้งนะครับอันนี้ก็เป็นไทเทเนาะไทเทล้วนเลยขาจับเป็นขาจับไทเทออกเลนนะล้อเป็นบอนไซเนาะบอนไซนี่นะครับเฟสเจ้าของรถนะฮะดิสหน้าไม่ได้มีนะครับดิสหน้าไม่ได้แต่งปั๊มเดิมดิสเดิมน็อตทอง2ตัวนี่น็อตทองนี่ด้วยนะครับนี่ฮะน็อตทองแคมเป็นแคมของสำนักช่างต้นพิจิตรนะครับนี่ก็เป็นเคปล่าของอะไรเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยน็อตทองก็เป็นรอบแข็งนะฮะนี่ครับประเก็นเห็นไหมเนี่ยจริงจังนะครับลูกคาเซ่ชัก3วาลโทนิกขาตั้งก็เป็นขาตั้งไทเททองเนาะท่อเป็นท่อของแดงสาย4นะครับเป็นท่อของแดงสาย4ก็อย่างที่ว่านะมือ2แล้วซื้อมา300เนาะอันนี้เป็นที่จับท่อน็อตทองสวิงอาร์มยืด3นิ้วนะครับสวิงอาร์มยืด3นิ้วโชคเป็นของ WP นะครับทีแรกใส่โชว์ว่า3จุดแล้วเปลี่ยนไปใส่เป็น WP นี่ครับยืด3นิ้วนะครับชุดบนก็แฮนด์นี่นะนี่เป็นไฟผ่าหมากน็อตทองสองตัวตรงนี้อีก1ตัวนะประกับเป็นประกับ CRG นะประกับ CRG เบาะก็เป็นของเบาะเอกนาทองนะครับเอกนาทองอันนี้แต่งจากสำนักพลพัฒน์นะครับชุมแสงเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังกันให้ดูครับก็มีแค่นี้ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ